มาดูที่ไหนคะนี่เลยค่ะเยอะเลยค่ะที่สวนรถไฟใช่ไหมคะใช่ค่ะตัวนั้นมันจะรับพันกับปะตัวนี้ก็มาตรงนี้วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะเฮ้ยนั่นมันปลาตัวใหญ่นี่พ่อได้ไหมปลาตัวสีแดงตัวใหญ่ไหมมันคือปลาสวายค่ะอุ้ยปลานิลตัวใหญ่มากเลยอ่ะพี่เห็นไหมอ่ะก็ปลานิลอ่ะตัวดำๆอ่ะตัวใหญ่มากเลยอ่ะนี่เหรอใช่ไปค่ะไอวี่เชิญพาไปชมต่อเลยค่ะตัวปันตัวปันตัวเรียบๆและตัวใหญ่ๆตัวสีแดงเด็ดปลาสวายค่ะนี่เขาเรียกว่าปลาสวายค่ะปลาสวายนะคะ ตัวแดงๆอ่ะปลาสวายค่ะนี่ค่ะตัวดำๆนี่ปลานิลค่ะและมีหลายปลาเลยค่ะที่รสชาติไปพาเพื่อนไปดูน้ำตกหน่อยค่ะตรงนี้เลยค่ะตามที่ชื่อปลาอะไรคะ มีหลายรสชาติปลาเลยค่ะมาทางนี้ อุ้ยมันว่ายน้ำมาทางนี้ค่ะมาหาค่ะ ว่านั้นอยู่ไอ้น้ำพี่มา ถ้าเรามาเที่ยวสวนรถไฟเราจะเจอน้ำตกแบบนี้ใช่ไหมคะถามมาดิอาหารปลามาล่วงเลยค่ะแล้วต้องสีอาหารปลาล่วง เดี๋ยวคนจะล่วงไปด้วยนะคะ ตามที่ให้มานี่ เอาตามพี่ไปค่ะตามพี่ไปค่ะ น้องไอวี่หยุดให้เพื่อนดูน้ำตกหน่อยแล้วแนะนำเพื่อนน้ำตกหน่อยเลยเป็นไงคะสวยไหมน้ำตกตะวันตกน้ำเล่นน้ำไม่เป็นมาค่ะน้องไอวี่จะพาเพื่อนไปดูอะไรต่อคะ มาดูมีน้ำตกอีกด้านหนึงอยู่นี่เลย มีน้ำตกอีกด้านเหรอเฮ้ยแล้ววันนี้ฝนจะตกอีกไหมคะเนี่ยฝนตกแต่เพื่อนแค่เปียกค่ะตามที่น้องไอวี่คะที่นี่คือที่ไหนคะที่สวนรถไฟไปยืนตรงนู้นแนะนำเพื่อนๆหน่อยค่ะไปตรงนู้นเนี่ยขยับไปตรงนู้นค่ะไอวี่ขาไปค่ะไปดูปลาดีกว่าปลาตรงนี้มันจะปลาตัวเล็กใช่ค่ะคะ มีต้นบัวเต็มเลยค่ะบัวฝรั่ง นี่ไงมีเจอปลาด้วย ขอดูสิคะ ที่นี่คือศูนย์การศึกษาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมบางซื่ออยู่ในสวนรถไฟใช่ไหมคะน้องไอวี่ พ่อค่ะปลาตัวเล็กคือปลาอะไรอ่ะ ปลาหมอหรือเปล่า น่าจะลูกปลานิลนะ พ่อค่ะแล้วอันใหญ่ๆกลมๆคืออะไรอ่ะที่อยู่ข้างในน้ำอ่ะ ใบบัวค่ะ ไม่ใช่ ไอวี่เห็นดอกบัวไหมลูก ไม่ใช่อ่ะที่สีออกน้ำตาลอ่ะที่ล่วงไปอ่ะมันคือใช่คือช็อกโกแลตไหมอ่ะ อ๋อไม่ใช่กิ่งไม้ค่ะลูก ไม่ใช่อันสีดำๆอ่ะ กิ่งไม้ ที่นี่มีปลาเยอะเลยใช่ไหมคะ ชอบไหมคะ ช
ขา นี่ ห ไง นู แม่ปลากับลูกปลาเห็นไหม ไหนแม่ปลา ไอวี่ดูสินั่นแม่ปลา อ๋อเจอแล้วแม่ แล้วก็ลูกปลาตรงนี้ไงคะระวังลูกตกลงไปนะคะถึงลูกปลา แล้วแล้วมันคืออะไรอ่ะอันกลมๆอ่ะอะไรคืออันกลมๆอ่ะที่ถามหน่อยอะไรคืออันกลมๆอ่ะพ่อเนี่ยข้างหน้า ไหนคะ อันกลมๆคืออะไร ใบ อ่ะ บัวหรือเปล่าคะ มาตามพี่ไปก่อน เอาตามที่ไปค่ะ ลูกปลามีเยอะไหมคะ มีเยอะค่ะแต่ว่าตรงไหนก็มีเยอะนะคะ ตามพี่ไปไหนคะ จะมีเศษแค่ว่าทางนี้ดีกว่าเยอะกว่ามันมีงูอยู่ทางนี้ค่ะมาเร็วมีงูเยอะทางนู้นเมื่อกี้หนูเห็นเส้นอันนี้ค่ะ กลับแล้วใช่ไหมคะทางกลับแล้วใช่ไหมคะ จะพามาดูอะไรทางนี้ก่อน ถ้าใครมีขยะทิ้งตรงไหนคะถ้ามีขยะทิ้งตรงไหนคะ แล้วนะคะ ในถังขยะคะอ๋อถ้ามีขยะก็ทิ้งตรงนี้นะคะ ในเลนเจอ ไอ ร์ วี่พายชมเสร็จแล้วขากลับแล้วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายทุกคนค่ะบ๊ายบายไอวี่จะไปเดินเล่นต่อค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเดินนี่เลย สวัสดีค่ะยังคะ สวัสดี